รักหรือคืออะไรเรื่องสันวิทยาศาสตร์เขียนโดยไอแซค อาซิมอฟเล่าโดยพิจิตร EP ที่ 3ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยผู้บังคับการยานเอ่ยขึ้นด้วยแถบสีที่เปลี่ยนไปด้วยความรำคาญดูเหมือนว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยจะสมประกอบนะโบแท็กหายใจขัดรู้สึกขุ่นเคืองต่อความเห็นของผู้บังคับการยานผมนำเอาตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดมาให้แล้วนะครับท่านคิดว่าส่วนใดที่ดูไม่ค่อยจะสมประกอบหรือครับโน่นอกที่ว่าไม่มีส่วนใดที่เรียกว่านูนเนื้อหรือเต่าขาวโพลนเลยนี่นะฉันแน่ใจว่าฉันรู้จักสันฐานที่เรียกว่านูนหรือทรงกลมที่พังงาดออกมาเป็นเต่าแม้แต่ในรูปจากเอกสารตัวอย่างก็เห็นนูนเนื้อหรือเต่าขาวโพลนได้อย่างล้นหลามแต่จากตัวอย่างที่เจ้าเก็บมาไม่เห็นมีอะไรใกล้เคียงเลยดูสิมีแต่แผ่นเนื้อเยื่อแห้งๆแถมบางส่วนยังสีตกด้วยเหลวไหลอ่าขอประทานอภัยครับท่านผู้บังคับการโบแท็กมีท่าทางสับสนท่านจะต้องคิดเผื่อความหลากหลายตามธรรมชาติด้วยสิครับผมจะไต่ถามหาคำตอบจากเจ้าตัวเล็กอีกทีครับโบแท็กหันไปทางมาร์ทเข็นคอสร้างคลื่นเสียงถามขึ้นหญิงเนินอกของหญิงไม่สมประกอบหรืออย่างไรมาตาเหลือกอ้าปากค้างหน้าเขียวคล้ำตกตะลึงอยู่เป็นนานก่อนจะแผดเสียงออกมาอย่างเต็มเสียงไอ้โถไอ้เมือกฉันอาจจะไม่ใช่ดาวยั่วแม้แต่อวัยวะของฉันก็ห่างไกลจากคำว่าไม่สมประกอบนี่ยะถ้าพี่เอสของฉันอยู่ที่นี่รับรองได้ว่าแกเจอดีแน่ๆเลยมาร์ทหันไปทางชาลีนี่ช่วยบอกไอ้ตัวเมือกตัวนี้ได้ไหมว่าไม่มีอะไรผิดปกติในพัฒนาการของฉันคุณผู้หญิงชาลีตอบอุบอิบจำไม่ได้หรือครับว่าคุณห้ามเอาไว้ผมไม่ได้หันไปมองนะครับแหมดีเหลือเกินนะไม่ได้หันมามองไม่ได้มองก็แอบชำเลืองอยู่ทุกบ่อยนั่นแหละก็หันมามองดูให้เต็มตาสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเบิ่งตาดูให้เต็มตาถึงเวลาแล้วที่จะลืมตาขึ้นปกป้องสุภาพสตรีอย่างฉันหากยังมีความเป็นสุภาพบุรุษเหลืออยู่บ้างแล้วก่อนนะจะดีเหรอครับชาลีชายตามองมาทางมาร์ทผู้ซึ่งถือโอกาสสูดหายใจเข้าเต็มปอดแอนหลังขึ้นเต็มที่จริงแล้วผมไม่ค่อยอยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแบบนี้เลยแต่คุณก็ดูดีนี่ครับผมคิดว่าใช้ได้ทีเดียวฮะใช้ได้ทีเดียวนี่แกตาบอดหรือไงฉันไม่อยากจะคุยนะฉันจะบอกอะไรให้ฉันเคยเป็นรองเทพีสงกรานต์มาแล้วนะยะกรรมการมาบอกฉันเองว่าฉันแพ้ไปนิดเดียวถูกเฉือนไปพอรอบเอวเท่านั้นไม่ใช่ที่ชาลีหันมามองเต็มตาขออภัยครับถ้าจะให้ลงความเห็นจริงๆจังๆผมกล้ายืนยันว่าคุณยิ่งใหญ่พอตัวครับชาลีหันไปหาโบแท็กผมรับประกันได้ว่าไม่มีส่วนใดที่ไม่สมประกอบแม้ว่าผมจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์แขนงนี้ผมรับประกันได้ว่าอวัยวะของเธอก็อยู่ในระดับมาตรฐานครับมาร์ทระบายลมหายใจออกจากปอดโบแท็กถอนหายใจด้วยความโล่งอกหันกลับไปหากาเจ้าตัวโตแสดงสัญญาณที่ส่อให้เห็นว่ามีความสนใจเกิดขึ้นแล้วครับนั่นก็หมายความว่าการกระตุ้นเกิดขึ้นอย่างได้ผลก็เหลือการทดลองขั้นสุดท้ายแล้วครับท่าน
แล้วต้องทำยังไงเหรอการทดลองขั้นสุดท้ายไม่มีแถบสีที่จะเทียบเคียงได้แต่โดยหลักการแล้วจะเป็นการนำเอาอวัยวะที่ใช้พูดและดื่มกินของตัวหนึ่งไปวางบนอวัยวะเช่นว่านี้ของอีกตัวหนึ่งถ้าจะหาแถบสีมาอธิบายก็พอจะแปลงได้ว่าการจุมพิษเมื่อไรเรื่องขอักกระอ่วนจะสิ้นสุดลงเสียทีกามถอนหายใจยาวด้วยความเหนื่อยหน่ายนับได้ว่าเป็นจุดสุดยอดท้ายสุดแล้วครับท่านในวรรณกรรมอ้างอิงกล่าวเอาไว้ว่าหลังจากถลกหนังชั้นนอกออกแล้วทั้งสองวิ่งเข้ากอดรัดกันประทับรอยจูบที่ร้อนแรงไปด้วยไฟเสน่หานั่นก็เป็นการแปลเทียบเคียงให้ได้ความมากที่สุดครับท่านยกตัวอย่างจากบทวรรณกรรมบ่งบอกเอาไว้ว่าเขาสวมกอดดึงเธอมาแนบอกปากประทับบทขยี้ลงบนริมฝีปากจิ้มลิ้มเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าสัตว์ตัวหนึ่งกำลังขย้ำอีกตัวเป็นอาหารน่ะผู้บังคับการยานเสนอความเห็นไม่ครับไม่ใช่เด็ดขาดเลยครับท่านโบแท็กกล่าวแก้ใบหน้าแสดงความอิจฉาระอาใจการบรรยายนั้นกล่าวถึงการจูบอันเร่าร้อนและเต็มไปด้วยไฟเสน่หาหมายความว่าอย่างไรนี่เกิดการสันดาปติดไฟขึ้นด้วยเหรอไม่ครับท่านคงจะไม่ได้หมายความตรงตามทุกตัวอักษรผมคิดว่าไม่น่าจะมีการสันดาปติดไฟอะไรแต่น่าจะหมายถึงว่ามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองยิ่งอุณหภูมิสูงเท่าใดก็ยิ่งจะทำให้เกิดตัวอ่อนได้เร็วขึ้นเท่านั้นบัดนี้เจ้าตัวโตได้รับการกระตุ้นแล้วก็เหลืออีกขั้นเดียวคือให้มันเอาอวัยวะดื่มกินอาหารไปประทับบนอวัยวะของอีกตัวเพื่อจะนำไปสู่การผลิตตัวอ่อนตัวอ่อนจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าปราศจากขั้นตอนนี้และนี่เองเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าสหกิจครับว้าไม่เท่านี้เองเหรอมีแค่ผู้บังคับการยานยกมือขึ้นประกบกันแต่ก็ไม่กล้าที่จะกระพริบสัญญาณบนแถบสีมีเท่านี้เองครับท่านโบแท็กกระพริบตอบด้วยความภูมิอกภูมิใจไม่ว่าจะค้นในวารสารหลายต่อหลายเล่มแม้จะค้นลึกในวารสารผู้ชายขี้เล่นก็ไม่มีกระบวนการอื่นใดมากไปกว่านี้ก็พอจะอนุมานได้ว่านี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการผลิตตัวอ่อนในบางเรื่องมีกล่าวเอาไว้ว่าหลังจากที่จุมพิษกันแล้วทั้งสองคนก็เขียนสัญลักษณ์รูปดาวหนึ่งดวงติดไว้ข้างฝาดวงหนึ่งดวงก็หมายถึงการจูบหนึ่งครั้งและตัวอ่อนหนึ่งตัวยิ่งมีหลายดวงก็แปลว่าจะต้องมีการจูบกันหลายครั้งและตัวอ่อนอีกหลายตัวครับท่านฮ่าเอาเถอะให้มันผลิตตัวอ่อนตัวเดียวก็พอแล้วจัดการได้ผลิตเดี๋ยวนี้เลยครับท่านผู้บังคับการโบแท็กหันกลับไปหาคนทั้งสองเข็นเสียงเครียดขึมเป็นงานเป็นการว่าชายกรุณาจูบหญิงผมขยับตัวไปไหนไม่ได้นี่ครับชาลีประท้วงฉันจะปล่อยแกให้เป็นอิสระแต่คุณผู้หญิงอาจจะไม่ชอบใจก็ได้มาตาลุกโพลงอ๋อเรื่องนั้นมันแง่อยู่แล้วแกอยู่ให้ห่างๆฉันนะอย่าได้ขยับเข้ามาเชียวล่ะ
ผมก็อยากอยู่ห่างๆเหมือนกันล่ะครับ คุณผู้หญิง แต่พวกมันจะทำอะไรเราบ้าง ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามที่มันสั่ง ผมไม่อยากให้มันโกรธนะครับ ทำไมเราไม่แสดงให้มันดู แค่จุ๊บนิดเดียวก็ได้เลยครับ มาร์ทอึ้งไปคำพูดของชาลีก็สมเหตุสมผลดี เอาล่ะก็ได้แต่ขอเตือนก่อนนะห้ามเล่นตลกพิลึกพิลั่นล่ะรู้ไหมจะไม่ค่อยสบอารมณ์นักนะที่ต้องมายืนทงแทงอยู่ต่อหน้าทารกำนันแบบนี้นะ ผมทราบดีครับคุณผู้หญิง เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ขอให้รับทราบด้วยว่าไม่ใช่ความผิดที่ผมก่อขึ้นนะครับ มาร์ทสะบดสาบานกับตนเองเบาๆโธ่เอ๋ยไอ้เมือกมันจะต้องคิดว่ามันเป็นพระเจ้าหรือไอ้สักอย่างได้ยืนเท้าสะเอวสั่งให้คนทำอย่างนั้นอย่างนี้ว่าถึงจะเป็นได้ก็แค่พระเจ้าตัวเมือกใช่ไอ้พระเจ้าตัวเมือกชาลีเดินตรงมายังที่มาร์ทยืนอยู่ ผมต้องขออภัยอย่างมากนะครับชาลีทำท่าเหมือนกับจะเกาหัวจากนั้นก็เกาจริงๆสองแกลกก่อนที่จะวางมือทั้งสองข้างลงบนไหล่เปล่าเปลือยของมาร์ทหลังจากนั้นเขาก็ยื่นหน้าทำปากจู๋โน้มตัวเข้าไปหามาร์ทคอแข็งจนเห็นเส้นเอ็นปูดโปนข้างลำคอริมฝีปากของคนทั้งสองประสานกันกามกระพริบแถบสีดับติดฉันไม่เห็นว่าจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเลย หนวดตรวจจับรับความร้อนโผล่ขึ้นมากลางศีรษะของผู้บังคับการยานกระดิกไหวไปมาสายหาแหล่งความร้อนผมเองก็ตรวจรับไม่ได้เลยครับท่านโบแท็กกระพริบตอบท่าทางผิดหวังแต่เราก็จัดการทำตามทุกขั้นตอนที่เขียนเอาไว้ในนิยายท่องอวกาศแล้วนี่ครับที่จริงนั่นยังไงระยางจะต้องยื่นเหยียดออกมามากกว่านั้นคราวนี้คงจะได้ผลมือทั้งสองข้างของชาลีเลื่อนไหลลงมาโอบรอบเอวที่เปล่าเปลือยของมาร์ทอย่างไม่ตั้งใจชั่ววินาทีนั้นดูเหมือนว่ามาร์ทจะลืมตัวเบียดกายเข้าชิดชาลีและแล้วเมื่อนึกขึ้นมาได้เธอก็ดิ้นเต็มแรงเพื่อให้หลุดรอดจากวงแขนของชาลีนี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเสียงของเธออู้อี้ดังผ่านแรงกดของริมฝีปากชาลีมาร์ทกัดริมฝีปากของคู่แสดงเต็มรักชาลีกระโดดโยงถอยหลังยกมือขึ้นแตะริมฝีปากก่อนยกขึ้นดูเพื่อหารอยเลือดโอ้ทำไมต้องทำรุนแรงอย่างนี้ด้วยล่ะครับคุณผู้หญิงชาลีประท้วงเสียงลั่นชิชะตอนแรกตกลงกันแค่จุ๊บเดียวพอเป็นพิธีเล่นไม่ยอมเลิกเชียวนะแกคิดว่าแกเป็นตัวอะไรกันเป็นหนุ่มเพลย์บอยหรือไงโธ่เอ้ยนี่ฉันมาตกอยู่ในวงล้อของเพลย์บอยกับไอ้ตัวเมือกอย่างนั้นเหรอผู้บังคับการยานกระพริบสีน้ำเงินสลับเหลืองเป็นไงแล้วไงจบกระบวนการแล้วหรือยังเราจะต้องรออีกนานสักเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะเกิดในทันทีทันใดนะครับท่านไม่ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นใดในเอกภพนี้เมื่อถึงเวลาแตกหนอเราก็ต้องแตกหนอฝนจะตกฟ้าจะร้องเราจะแตกหนอใครจะห้ามได้เจ้าแน่ใจเหรอเท่าที่ฉันให้เห็นวิธีการสะอิดสะเอียนที่เจ้าสาธิตให้ฉันดูฉันไม่คิดว่าฉันจะมีความสุขสดชื่นพอที่จะแตกหนอได้อีกแล้วจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จเถอะจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวกันเสียทีรออีกครู่เดียวครับท่านเวลากระดิกผ่านไปอย่างเชื่องช้าผู้บังคับการยานกระพริบแถบสีส้มอ่อนระโหยในขณะเดียวกันแถบสีของโบแท็กก็เลือนลางจนแทบจะไม่เห็นสีสันโบแท็กอดรนทนไม่ไหวอีกต่อไปหันไปถามมาร์ทว่าต้องขออภัยเมื่อไหร่หญิงจะแตกหนอฮะอะไรนะ
ผลิตตัวอ่อนน่ะฉันมีลูกแล้วยะผมหมายถึงว่ามีลูกเดี๋ยวนี้เลยคงเป็นไปไม่ได้หรอกฉันยังไม่พร้อมที่จะมีอีกคนอะไรนะอะไรกามกระพริบถามรัวๆเจ้าตัวเล็กมันบอกว่าอะไรดูเหมือนว่าเจ้าตัวเล็กยังไม่พร้อมที่จะผลิตตัวอ่อนในตอนนี้ครับผู้บังคับการยานกระพริบแถบสีเจิดจ้าบาดตารู้ไหมว่าฉันคิดยังไงท่านนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ฉันคิดว่าเจ้ามีจิตใจต่ำช้าลามกอนาจารไม่มีผลอะไรที่จะเกิดจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่มีกระบวนการสหกิจไม่มีการผลิตตัวอ่อนฉันคิดว่าเจ้าจับสัตว์2 สปีชีส์มาเล่นกว่านี้ฉันดูแต่ท่านครับไม่ต้องมาแต่ท่านครับกับฉันสุดที่จะอดกลั้นได้อีกต่อไปแล้วเจ้าทำให้ฉันปวดเสียเวียนกล้าวสะอิดสะเอียนแถมขยักขยงด้วยเรื่องสหกิจแตกหนอของพวกนี้การจูบที่ก่อให้เกิดการสันดาปเสียเวลาเปลืองเปล่าไปกับเรื่องไร้สาระเจ้าต้องการเพียงแต่การสำรวจที่จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งต้องการชื่อเสียงระเบ้อลือลั่นฉันรับรองได้ว่าฉันจะทำทุกวิธีทางที่จะขัดขวางไม่ให้ชื่อของเจ้าได้ผุดได้เกิดจัดการส่งสัตว์ทั้งสองกลับคืนที่เดิมเดี๋ยวนี้เอาหนังของมันใส่กลับคืนดังเดิมและพามันกลับไปยังที่เจ้าดึงตัวมันมาที่จริงแล้วฉันน่าจะหักค่าใช้จ่ายในการรั้งอยู่ในสนามเวลาจากเงินเดือนของเจ้าด้วยนะแต่ท่านครับหุบแถบสีของเจ้าส่งมันกลับคืนสถานที่เดิมและในเวลาเดิมฉันไม่ต้องการให้มีการรบกวนดาวเคราะห์ดวงนี้และฉันจะคอยสอดส่องว่าจะมีใครกล้าดีมาแตะต้องดาวเคราะห์ดวงนี้อีกไหมผู้บังคับการยานกระพริบความฉุนเฉียวใส่หน้าโบแท็ก1 สปีชีส์2 รูปแบบเนินอกการจุมพิษสหกิจเฮ้ยเจ้าเอาความเฉลียวฉลาดไปทิ้งเสียที่ไหนแถมยังไปเสาะหาความลามกอนาจารมาไว้ในหัวอีกต่างหากโบแท็กสั่นสะท้านไปทั้งร่างแถบสีดับสนิทไม่มีทางกระพริบโต้แย้งได้เลยได้แต่หันกลับไปตระเตรียมส่งสัตว์ทั้งคู่กลับคืนสู่ดาวเคราะห์เบื้องล่างทั้งสองคนกลับมายืนบนชานชาลาเหลียวมองรอบกายอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองพระอาทิตย์กำลังจะลับลาเหลี่ยมตึกชานชาลาแทบว่างเปล่ารถไฟกำลังวิ่งเข้าโค้งมาละเพราะมีเสียงกระหึ่มดังสะเทือนมาให้พอรู้สึกได้มาร์ทหันไปทางชาลีหน้าตาของเธอมีแววพิศวงนี่คุณเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริงๆใช่ไหมชาลีผงกศีรษะผมจำเรื่องได้ชัดเจนทีเดียวครับแต่เราก็เล่าเรื่องนี้ให้แกฟังไม่ได้อยู่ดีแน่นอนครับผู้คนคงจะคิดว่าเราเสียสติคงเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยมาร์ทขยับตัวออกห่างเมื่อคิดขึ้นมาได้นี่คุณผู้หญิงผมเสียใจด้วยที่คุณต้องเจอเรื่องน่าอายเช่นนั้นผมขอยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการกระทำของผมนะครับไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเข้าใจดีมาร์ทก้มลงมองพื้นชันชลาเสียงกระหึ่มของรถไฟดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิมผมหมายความว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ย่ำแย่เกินไปนะครับคุณผู้หญิงแท้จริงแล้วคุณก็ยังรักษาส่วยทรงได้ดีจริงๆค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่จะยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแต่ก็เป็นความจริงนะครับมาร์ทเงยหน้าขึ้นยิ้มกว้างในทันทีไม่เป็นไรหรอกค่ะเราไปดื่มกาแฟกันสักถ้วยดีไหมครับคุณจะได้หายตกใจปกติแล้วกว่าผมจะเข้าบ้านก็ดึกดื่นก็ดีค่ะพี่เอสของฉันไปติดต่องานต่างจังหวัดช่วงสุดสัปดาห์นี้กลับไปก็ไม่มีใครอยู่บ้านลูกชายของฉันก็ไปขอค้างกับยาย
มาร์ทอธิบาย ไปหาอะไรดื่มกันดีกว่าครับไหนเราก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกันแล้วนี่ครับ ใช่จริงๆด้วย มาร์ทหัวเราะเสียงใส รถไฟแล่นเข้าเทียบชานชาลา แต่ทั้งสองคนหันหลังให้เดินลงบันไดแคบๆออกสู่ถนนใหญ่ข้อตกลงเรื่องกาแฟกลายเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์2-3 แก้ว หลังจากนั้นชาลีก็ไม่อาจปล่อยให้ผู้หญิงตัวเล็กๆกลับบ้านตามลำพังเขาติดตามมาส่งเธอจนถึงหน้าประตูบ้านมาร์ทจึงชวนเขาเข้าไปคุยต่อในบ้านตามธรรมเนียมของคนที่รู้จักกันดีคุยกันถูกคอในขณะนั้นเองโบแท็กผู้ไม่ยอมจำนนยอมรับความพ่ายแพ้ง่ายๆพยายามเพื่อสุดท้ายที่จะพิสูจน์ทฤษฎีของเขาในขณะที่กามผู้บังคับการยานเตรียมเครื่องเพื่อเดินทางต่อโบแท็กเล็งลำแสงไปยังห้องของมาร์ทเพื่อตรวจสอบสัตว์ตัวอย่างดึงภาพมาปรากฏบนจอกว้างหน่วยรับสัญญาณของโบแท็กกระดิกตั้งตรงแถบสีบนหน้าผากกระพริบสีรุ้งเจิดจ้าวูบว่าผู้การกามดูนี่เร็วครับมาดูนี่พวกนั้นกำลังแต่ยานอวกาศกระพริบแวบหายลับเข้าไปในสนามเวลาเรียบร้อยเสียแล้ว